เราจะทำอะไรก็ทำไปเถอะเกย์ไลฟ์สไตล์มันเป็นกิจกรรมยามว่างไม่ใช่หรอแล้วก็สมมติว่าเราไม่ได้กำลังทำร้ายตัวเองไม่ได้กำลังทำร้ายผู้อื่นทำไมเราถึงจะทำไม่ได้ล่ะทำไมมันถึงจะไม่ใช่สิทธิ์ของเราและสิ่งที่เขาไม่ยอมรับเราไม่ใช่สิ่งที่เรากำลังทำหรือเปล่าอาจจะเป็นสิ่งที่เราเป็นหรือเปล่ารู้จักกิจกรรม outdoor ได้ยังไงของผมมันมีรุ่นพี่ที่เป็นบัดดี้กันมันก็มีวันนึงเขาชวนว่าเฮ้ยไปนั่งรถเล่นกันไหมอะไรเงี้ยเราก็เก็ตมินิ่งของคำว่าไปนั่งรถเล่นอะไรเงี้ยก็ไป mindset แรกเรามองว่าoutdoor น่าจะเป็นแบบตอนกลางคืนนะไม่ค่อยมีคนไม่อะไรเงี้ยแต่ว่าที่ไปคือ8 โมงเช้ามีรถจอดอยู่ประมาณ 8-9 คันที่เชื่อไหมว่าเขาเดินกันแบบวนเป็นทางเดินเลยซึ่งเราก็แบบเราเริ่มเที่ยวตั้งแต่ยุคอตก.เลยช่วงประมาณม.4 ม.5 แอบไปบ้างแล้วเราไม่ได้เป็นพวก personality ที่แบบ over the top ต้องกรี๊ดต้องสาวต้องรัก Britney Spears ต้องฟัง Christina Aguilera พอเรารู้สึกว่าเราไม่ใช่แบบนั้นเนี่ยเราเลยพยายามจะไปลองที่สีลมซึ่งมันเป็น international mindset มากขึ้นพอเราไปเสร็จเราก็พบว่าแนวดนตรีมันก็ไม่ใช่แบบเรานะแต่เราไปอยู่ประมาณ 2-3 ปีเลยคือมีเพื่อนไปซาวน่าเสร็จกลับมาแล้วบอกโอ้ยมึงน่าตื่นตาตื่นใจมากเลยมึงก็เลยแบบไปลองไปกัน3 คนไปกันทั้งหลายที่ตอนหลังก็แบบติดใจไปเองที่จะทำ outdoor เป็น secret ของกลุ่มชาวเกย์ไหมจริงๆเป็น secret ของทุกเพศเพราะไม่ได้มีแค่ชายที่ outdoor คือไปโลเคชั่นเดียวกันเจอชายหญิงก็มีเราก็เลยมองว่ามันเป็นกิจกรรมของทุกเพศมากกว่าแต่แค่ใครจะเห็นในมุมไหนมากกว่ากันแค่นั้นเองคือเราพยายามเอาตัวเองเข้าไปอยู่ในพื้นที่ที่มันบอกว่าเป็นพื้นที่ของเราแต่พอทุกครั้งที่เราไปอยู่เราพบว่าเราไม่สนุกกับสิ่งที่มันเกิดขึ้นแล้วเราก็เลยรู้สึกว่าแล้วเราจะหาคนที่เราอยากจะรู้จักยังไงเราก็เลยดาวน์โหลดพวกแอปพลิเคชันเกย์ขึ้นมาเราใช้พื้นที่ตรงนั้นในการนัดเจอผู้คนซึ่งสุดท้ายแล้วคุณต้องโชว์ร่างกายแต่คุณไม่มีสิทธิ์ที่จะโชว์ personality ของคุณคือส่วนซาวน่าร้อนส่วนห้องสตรีมเนี่ยก็ปกติแต่อีส่วนที่เขาบอกว่าตื่นตาตื่นใจเนี่ยมันคือส่วนที่มันเป็นเขาวงกตตรงบริเวณเนี้ยมันก็จะมีห้องฝังอยู่จุดต่างๆบางคนเขาอาจจะเข้าไปเพื่อไปหาเซ็กซ์อย่างเดียวเขาก็จะเร็วมากแต่ว่าในขณะเดียวกันมันก็มีบางคนที่อยากจะคุยอย่างนี้ก็เป็นเวลาชอบใครก็จะคุยกับเขามีบทสนทนาก่อนคือสมัยหนึ่งผมเล่นยาอยู่แล้วก็เคยลองเชมเซ็กซ์ผมเคยเข้าไปอยู่ในจุดที่เจอคนที่เล่นยาแล้วไม่ยอมให้ผมไปไม่ให้ออกแล้วขังเราอยู่ในห้องแล้วก็แบบเกิดมันคุ้มคลั่งแล้วเอานี่ฟาดหัวเราคือผมมองว่าเซ็กมันคือการคอนเน็กแต่เซ็กที่มันผ่านจากยาการต้องการใครสักคนมาสัมผัสมารู้สึกมันพุ่งไปสู่เซ็กที่อันตรายได้ผมเพิ่งมาเริ่มทำความเข้าใจว่าเราออนแอปแต่ละวันนะที่เราพยายามจะหาเซ็กซ์เนี่ยแล้วเราก็เสียเวลาบางทีเราไปเจอผู้ชายมีเซ็กซ์แล้ว15 นาทีเสร็จแล้วก็ไม่มีการจูบไม่มีการอินเทอร์แอคชั่นมันเป็นแบบเพียวลัสแบบแบมนี่ก็เจอล่าสุดเหมือนกันคือใครๆก็พยายามคุยกับเขาก่อนแล้วเขาก็เหมือนจะไม่คุยเลยเขาอยากจะลากเข้าห้องอย่างเดียวเลยนี่ก็บอกว่าทำไมเป็นแบบนี้เขาก็บอกว่าที่นี่ไม่ใช่ที่จะมาคุยกันก็สะอึกนิดนึงว่าถ้าไม่คุยกันที่นี่แล้วต้องไปคุยกันที่ไหนแล้วเขาก็บอกว่าก็ต้องไปนัดเจอกันข้างนอกก็ที่นี่มันที่อโคจรนี่ก็งงว่าจริงๆแล้วที่มันจะอโคจรได้มันก็เป็นเพราะว่าคนมันทำตัวไม่ดีหรือเปล่าแล้วถ้าเราแสดงออกดีพูดดีมีทัศนคติที่ดีปฏิบัติต่อเพื่อนมนุษย์ด้วยกันอย่างดีมันจะเป็นอโคจรไปได้ยังไงตลกคนพวกนี้ก็มาจากข้างนอกไม่ใช่หรอผมก็เคยตั้งคำถามกับกลุ่ม LGBT เหมือนกันนะว่าเฮ้ยการ outdoor มันเป็นการละเมิดสิทธิคนอื่นหรือเปล่าวะมันก็จะมีคำถามกลับมาต่อว่าแล้วถ้าเกิดว่าเรา outdoor โดยที่แบบไม่มีคนเห็นล่ะอย่างนั้นล่ะเราถือว่าเราได้ไปละเมิดใครไหมเพราะว่าเราก็อยู่ในพื้นที่ของเราเนี่ยอะไรอย่างเงี้ยคือขั้นแรกสุดของการทำอะไรอย่างนี้ได้ผมว่ามันต้องยืนอยู่บนเส้นที่แบบไม่รบกวนใครแล้วก็ไม่ให้ใครมารบกวนนะครับไม่เหมือนในสนามเด็กเล่นที่มีกติการ่วมกันว่าเฮ้ยเข้ามาเล่นได้แต่คุณต้องรักษาความสะอาดด้วยนะคนที่อยู่ตรงนี้คุณต้องรู้อยู่แล้วว่าการมีเซ็กส์กับคนที่ไม่ใช่คู่นอนตัวเองมันเป็นความเสี่ยงก็คืออย่างของผมแน่นอนอยู่แล้วว่าต้องใช้ถุงยางแต่ว่านอกจากการใช้ถุงยางอนามัยแล้วผมทานยาเพปครับผมอาจจะไปตรวจเลือดทุก3 เดือนอะไรอย่างเงี้ยเราก็ไปรีเช็คด้วยมันไม่มีทางคุณจะบอกว่าคุณปลอดภัย100%เพียงแต่เราก็ป้องกันให้ได้มากที่สุดเท่าที่เราจะทำได้อะไรอย่างเงี้ยผมว่าคนไทยมันมีเรื่องเชมของการมีเซ็กส์สูงพอมีเชมมากๆคุณก็จะเก็บคุณก็ไม่ไปกล้าตรวจแล้วคุณก็ยังไปต่อมันไม่ใช่แค่แย่กับเรานะครับมันแย่กับสังคมผมว่าเซ็กมันไม่ใช่เรื่องที่ต้องละอายแล้วผมคิดว่าการไปตรวจเพื่อรู้เนี่ยเป็นเรื่องดีที่สุดใจกล้าไปเลยโดนก็โดนคุณต้องรับผิดชอบสิ่งที่คุณทำตัวโดนเชื้อเอดส์มันก็มียาที่ต้านควบคุมแล้วคุณสามารถชีวิตปกติได้คือว่าเราต้องเป็นเกย์อย่างมีความรับผิดชอบเนื่องจากเรามี active sex life อย่างเงี้ยจนเราก็ต้องหมั่นตรวจโรคเราต้องรู้สถานะของเราเราก็ต้องพูดให้คนที่เขามีเพศสัมพันธ์กับเรารู้ด้วยว่าเขากำลังจะมาเจอกับอะไรผมเคยเจอคนนึงที่เขาบอกว่าเขาสดตลอดเลยแล้วเขาก็ไปติดหนองในแท้มาแล้วก็เป็นซิฟิลิสด้วยแล้วก็เล่าให้เราฟังซึ่งเราก็ขอบคุณเขาขอบคุณนะที่พูดความจริงกับเราเวลาที่คุณ approach ใครบอกเข้าหาใครคุณก็ต้องบอกสถานะโรคติดต่อของคุณ
แบบจริงจังอะครับคุณ 100% คลีนหรือคุณไม่แน่ใจคุณต้องรักตัวเองมากพอที่จะกล้าพูดกับคนคนนั้นไม่ใช่แค่อยากจะมีเซ็กส์ เราอาจจะเห็นว่าเฮ้ยเดี๋ยวนี้เพศที่3มีบทบาทผ่านสื่อผ่านอะไรเยอะแยะไปหมดอะไรอย่างเงี้ยแต่ว่ามันก็เป็นการที่มีบทบาทโดยการมีเงื่อนไขกำกับว่าถ้าเกิดคุณจะมาอยู่ตรงนี้นะคุณต้องมีอะไรสักอย่างที่โดดเด่นกว่าคนอื่นต้องมีหน้าตาที่ดีมีการศึกษาที่ดีมีการประสบความสำเร็จซึ่งเอาเฮ้ยแล้วทำไมพอเป็นเพศที่3แล้วสังคมต้องพ่วงเงื่อนไขเข้ามาทางที่แล้วก็เป็นคนปกติเหมือนกันไม่ใช่หรอ ผมมีเพื่อนเกย์ที่เล่นยาเข้าสู่โลกของแบบเซ็กหมู่ตลอดเวลาผมมีเกย์ที่เปิดร้านอาหารพยายามจะสู้ชีวิตตัวเองตามหาชีวิตคู่เชื่อในความรักคือมันมีคนหลากหลายมากแต่เขาอยู่ไหนเราไม่มีเกย์ที่เป็นคนธรรมดาคนหนึ่งที่อาจจะไม่ได้ชอบปาร์ตี้อาจจะชอบกินชาว่ายน้ำถ้าเราเผลอไปเตะบอลปุ๊บโดนมองว่าแปลกพื้นที่ของคนเหล่านี้อยู่ไหนผู้ชายผู้หญิงก็มีรสนิยมที่หลากหลายเกย์ก็มีรสนิยมที่หลากหลายเราเองก็ต้องมีส่วนหน้าที่ในการเล่าเรื่องราวของตัวเองให้ดีขึ้นมากกว่าที่จะไปเรียกร้องสิทธิเกย์มันต้องอย่างนี้เธอต้องเคารพฉันสิคุณทำตัวให้น่าเคารพหรือยังรู้สึกว่าตัวอื่นใน LGBTQI เนี่ยไม่ค่อยมีหลากหลายก็คิดว่าเขาก็ควรจะมีนะเขาควรจะมีพื้นที่ของเขาเวลาเข้าไปรู้สึกว่ามันเป็น sense of belonging มันรู้สึกว่าเราไปอยู่กับคนที่มีอะไรบางอย่างเหมือนเราทุกคนสมควรจะรับความรู้สึกนี้ตอนแรกกังวลเรื่องเปิดหน้าที่ทำงานเขาจะว่าอะไรหรือเปล่าแต่บังเอิญว่าไปคุยกับ HR ที่ทำงานแล้วคนที่เป็น HR เขารู้จักดีว่าซาวน่าเนี่ยคืออะไรแล้วก็ถามเขาว่าเขามีความคิดเห็นยังไงเขาก็นิ่งๆไปพักนึงแล้วเขาก็บอกว่าทำได้หมดบอกเปิดหน้าก็ได้เปิดเสียงก็ได้อยากให้เปิดสถานที่ทำงานด้วยซ้ำเพราะว่าจะทำให้ได้รู้ว่าส่งเสริมความเข้าใจเรื่องความหลากหลายทางเพศพลิกล็อกว่าทำได้ขนาดนี้แล้วก็แบบไม่มีอะไรน่าอายเลยในเรื่องนี้อย่างแม่พี่ก็รู้นะว่าไปซาวน่าดูบอกแม่ไปก่อนนะบอกไปซาวน่าเหรอลูกไปซาวน่านางก็จะบอกอย่าลืมป้องกันนะลูก